네, 인사하겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 사디캅, 사디캅. 오늘 치앙마이에서는 하나님의 말씀이 전해지고 있습니다. ก็สำหรับที่เชียงใหม่วันนี้นะคะ ก็กำลังมีการประกาศข่าวประเสริฐอยู่ค่ะ 이번 치앙마이 집회에는요, 한국의 부산교회가 함께 해주고 계십니다. ก็ในสัมมนารอบนี้นะคะมีทีมภารกิจจากคริสตจักรปูซานนะคะมาร่วมรับใช้ด้วยค่ะ 이번 세미나를 통해서 치앙마이에 또 많은 분들이 구원받고 하나님의 자녀가 될 수 있도록 기억하고 함께 기도해 주셨으면 좋겠습니다. ก็ขอทุกคนนะคะช่วยอธิษฐานนะคะให้มีคนได้รับความรอดผ่านสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 우리 주 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 저희를 구원하여 주셔서 하나님 자녀 삼아 주시고 주님의 몸된 교회 가운데 오늘 이제까지 살도록 하여 주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงประทานความรอดให้แก่เราและทรงทำให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ และให้เราได้อยู่ในคริสตจักรในพระกายของพระคริสต์ 십자가에서 자신을 내어주기까지 우리를 사랑하신 하나님께서 이제 오늘과 앞으로도 우리와 늘 함께 하실 줄 압니다. พระเจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราไปจนชั่วนิรันดร์ 그 하나님을 신뢰하는 마음으로 하루하루 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่ไว้วางใจพระองค์แต่ผู้เดียวด้วยเถิด 또한 오늘 말씀 가운데 저희에게 지혜를 또 교훈을 더하여 주시기를 기도합니다. และขอพระเจ้าทรงมอบสติปัญญาและบทเรียนให้แก่เราคำสนาของพระองค์ในวันนี้ด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เรามาเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 열왕기상 3장입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่5ค่ะ 열왕기상 3장 5절 말씀입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่5ค่ะ 기브온에서 밤에 여호와께서 솔로몬의 꿈에 나타나시니라. 하나님이 이르시되 내가 내게 무엇을 줄고 너는 구하라. พระยาเวทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จงขอเถิด 네, 우리는 오늘요 구약 성경의 긴 역사 가운데 가장 찬란했던 황금기라고 불리는 지점을 함께 살펴보고자 합니다. วันนี้นะคะเราจะมาพิจารณาดูช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ซึ่งเป็นช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดและถูกเรียกว่ายุคทองค่ะ 우리가 성경을 대할 때요 지금의 이야기가 어디쯤 위치하는지 아는 것은요 매우 중요합니다. เวลาเราอ่านพระคัมภีร์นะคะ การรู้ว่าเรื่องที่กำลังอ่านอยู่นั้นอยู่ในช่วงไหนของประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 이 구약 시대는요 이 구약 성경은 크게 7시대로 나누어 볼 수 있다라고 말씀드렸습니다. ประวัติศาสตร์ของพันธสัญญาเดิมนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น7ยุคใหญ่ๆค่ะ 이 첫째는요 하나님이 세상을 여신 창조 시대요. 둘째는 믿음의 씨앗을 심으신 족장 시대입니다. ยุคแรกคือยุคแห่งการทรงสร้างที่พระเจ้าทรงสร้างโลก ยุคที่2คือยุคของบรรพบุรุษที่พระเจ้าทรงวางรากฐานแห่งความเชื่อไว้ค่ะ 셋째는 구원의 은혜를 베푸신 출애굽 및 광야 시대며 넷째는 약속의 땅을 정복한 정복 시대입니다. ยุคที่3คือยุคอพยพออกจากอียิปต์และชีวิตในถิ่นทุรกันดารซึ่งพระเจ้าทรงประทานพระคุณแห่งความรอด ส่วนยุคที่4คือยุคแห่งการพิชิตคือการยึดครองแผ่นดินแห่งพันธสัญญาค่ะ 그리고 다섯 번째 각기 제 소견에 오른 대로 행하며 방황했던 사사 시대를 지나왔습니다. และยุคที่5นะคะคือยุคผู้วินิจฉัยซึ่งประชาชนต่างทำตามที่ตนเองเห็นชอบ และใช้ชีวิตอย่างสับสนหลงทางค่ะ 이제 우리는요 그 여섯 번째인 왕정 시대의 중간쯤 와 있습니다. ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในช่วงประมาณกลางๆของยุคที่6ก็คือยุคกษัตริย์ค่ะ 물론 앞으로 이스라엘의 범죄로 인해서 나라가 나누이고 흩어지는 포로 및 귀한 시대라는 마지막 아픔이 남아있기는 합니다.
แน่นอนว่าต่อไปเพราะความบาปของอิสราเอลนะคะ ประเทศจะถูกแบ่งแยกและประชาชนจะถูกกระจัดกระจาย กลายเป็นยุคของการเป็นเฉลย และก็ได้ฟื้นคืนกลับมาค่ะ 그런데 우리가 지금 함께 공부하고 있는 이 왕정 시대는요, 하나님의 통치가 가장 가시적으로 드러나는 그런 찬란한 시기입니다. ซึ่งที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดในตอนท้าย แต่ในเวลานี้ที่เรากำลังจะเรียนรู้กันนะคะ เป็นยุคกษัตริย์ที่เป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองที่สุด และเป็นช่วงที่การปกครองของพระเจ้าปรากฏอย่างชัดเจนที่สุดค่ะ 우리는 사무엘 상을 통해서요, 이스라엘의 첫 번째 왕이었던 사울의 실패를 보았습니다. ในหนึ่งซามูเอลนะคะ เราได้เห็นความล้มเหลวของซาอูลกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลกันไปแล้วค่ะ 이 사울의 이름의 뜻은요, 이 구하여 얻었다, 이 구하여 얻은 자라는 뜻입니다. ชื่อของซาอูลนะคะมีความหมายว่าผู้ที่ได้มาเพราะการทูลขอค่ะ 이 백성들이요, 하나님 대신 세상 열방과 같은 왕을 간절히 구해서 얻은 결과가 바로 이 사울 왕이었죠. ซาอูลก็คือผลที่เกิดจากการที่ประชาชนอยากได้กษัตริย์แบบชาติอื่นๆ อย่างแรงกล้า แล้วก็ทูลขอพระเจ้านะคะ แต่แทนที่จะให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกเขากลับไปอยากได้กษัตริย์ที่เป็นมนุษย์แทนค่ะ 이 사울 왕은요, 외모가 준수하고 육신적인 장점이 참 많은 왕이었습니다. 하지만 정작 가장 능력 있으신 하나님을 온전히 의지하지는 못했습니다. ซาอูลนะคะเป็นกษัตริย์ที่มีรูปร่างหน้าตาดี และมีข้อได้เปรียบฝ่ายร่างกายหลายอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือซาอูลไม่สามารถพึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดได้อย่างเต็มที่ค่ะ 결국은요, 아무리 강해 보이는 인간이라도 하나님을 의지하지 않으면 가장 약하고 어리석은 자가 되고 넘어지고 만다는 것을요, 우리는 사울 왕을 통해서 배울 수 있었습니다. ท้ายที่สุดเราได้เรียนรู้ผ่านซาอูลว่าต่อให้มนุษย์ดูเข้มแข็งแค่ไหน หากไม่พึ่งพาพระเจ้าก็จะกลายเป็นคนที่อ่อนแอและโง่เขลาที่สุด และต้องล้มลงในที่สุดค่ะ 반면 이 사무엘 하에서 왕으로 등장하는 이스라엘의 두 번째 왕 다윗은요, 어땠습니까? แต่ในทางตรงกันข้ามใน2ซามูเอลดาวิดกษัตริย์องค์ที่2ของอิสราเอลเป็นอย่างไรคะ 그의 이름의 뜻은요, 이 사랑을 입은 자라는 뜻입니다. ชื่อของดาวิดนะคะมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักค่ะ 사실 다윗은요, 이 사울에 비해서는 너무나 어리고 연약한 존재였습니다. แต่จริงๆแล้วดาวิดเมื่อเทียบกับซาอูลนะคะดาวิดอายุยังน้อยและดูอ่อนแอกว่าค่ะ 하지만 다윗은요, 자신의 연약함을 의지했던 게 아니라 전능하신 하나님을 전적으로 의뢰했습니다. แต่ดาวิดนะคะไม่ได้เป็นคนที่พึ่งพาความกำลังของตัวเองแต่กลับวางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เดชอย่างเต็มที่ค่ะ 이 세상의 눈으로 볼 때는요, 이 연약해 보였을지 모르지만 하나님을 의뢰하는 삶은요, 얼마나 힘있고 위대한지를 이 똑똑히 보여준 이스라엘의 가장 위대한 왕이 되었습니다. ในสายตาของโลกดาวิดอาจดูอ่อนแอแต่ท่านได้พิสูจน์ด้วยชีวิตของตนเองว่าการดำเนินชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้านั้นมีพลังและยิ่งใหญ่แค่ไหนและในที่สุดท่านก็กลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลค่ะ 이제 그 뒤를 이어 통일 이스라엘의 세 번째 왕으로 솔로몬이 등극합니다. ต่อจากนั้นโซโลมอนก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่3ของอิสราเอลที่รวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะ 이 다윗이 자신의 신하들에게 명령합니다. และดาวิดนะคะได้สั่งการต่อบรรดาข้าราชบริพารของตนเอาไว้ค่ะ 저 솔로몬 저가 와서 내 위에 앉아 나 다윗을 대신하여 왕이 되리라. แล้วท่านทั้งหลายจงติดตามเขาขึ้นมา และเขาจะมานั่งบนบัลลังก์ของเรา เพราะเขาจะเป็นกษัตริย์แทนเรา 이 솔로몬, 이 다윗은요, 이 솔로몬이 자신의 다음 왕임을 신하들과 온 이스라엘 앞에서요, 선포하였습니다. ดาวิดได้ประกาศต่อหน้าข้าราชบริพารของตนและต่อหน้าประชาชนอิสราเอลทั้งหมดว่าโซโลมอนคือกษัตริย์องค์ต่อไปค่ะ 자, 솔로몬. 이 솔로몬은요, 이 평화를 뜻하는 샬롬, 이 샬롬에서 유래한 이름입니다. ชื่อของซาโลมอนนะคะมีรากศัพท์มาจากคำว่าชาลอมที่หมายถึงสันติภาพค่ะ 그래서 이 솔로몬의 이름의 뜻은요, 이 평화로운 자라는 뜻입니다.
ดังนั้นชื่อของซาโลมอนจึงมีความหมายว่าผู้ที่สงบสุขหรือผู้ที่มีสันติภาพค่ะ 예, 하나님께서 솔로몬에게 그 아버지 다윗처럼 하나님을 신뢰했을 때 이스라엘 역사상 유례없는 번영, 잘 되겠다, 안정을 누리게 하셨습니다. พระเจ้านะคะทรงทำให้ซาโลมอนได้สัมผัสกับความรุ่งเรืองและความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์อิสราเอลเมื่อเขาวางใจในพระเจ้าเหมือนอย่างดาวิดบิดาของเขาค่ะ 오늘 우리는요, 이 솔로몬의 왕이 되어서 처음 행했던 일들을 통해서요, 하나님이 인정하시는 인생의 참된 기초가 무엇인지 함께 나누고자 합니다. วันนี้เราจะมาศึกษาการกระทำแรกๆของซาโลมอนหลังจากได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เพื่อเรียนรู้ร่วมกันว่ารากฐานชีวิตที่แท้จริงซึ่งพระเจ้าทรงยอมรับนั้นคืออะไรค่ะ 이 솔로몬 그러면은요, 우리는 훗날 이 지혜의 왕, 우리는 지혜의 왕이라고 이 솔로몬을 기억하고 있습니다. ซาโลมอนนะคะภายหลังได้รับการขนานนามว่าเป็นกษัตริย์แห่งปัญญาค่ะ 이 솔로몬 시대에요, 이스라엘이 큰 번영과 안정을 누릴 수 있었던 비결이 바로 하나님이 주신 솔로몬에게 주신 지혜에 있었습니다. เคล็ดลับที่ทำให้อิสราเอลในสมัยของซาโลมอนมีความรุ่งเรืองและความมั่นคงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็คือปัญญาที่พระเจ้าประทานให้แก่ซาโลมอนค่ะ 그렇다면 솔로몬은요, 어떻게 이 놀라운 지혜를 얻게 된 것일까요? และซาโลมอนได้รับปัญญาอันน่าสัศจรรย์นี้มาได้อย่างไรคะ 이 솔로몬이요, 반대 세력들을 정리하고 왕이 된 후에 가장 먼저 했던 일, 그 일은요, 군사력을 정비하거나 성을 쌓는 일이 아니었습니다. หลังจากซาโลมอนจัดการกับฝ่ายตรงข้ามและขึ้นเป็นกษัตริย์แล้ว สิ่งแรกที่ซาโลมอนทำไม่ใช่การเสริมกำลังกองทัพหรือสร้างพระราชวังที่หรูหราค่ะ 그가 가장 중요하게 생각하고 먼저 했던 일은요, 바로 하나님을 만나는 것, 하나님께 묻는 것으로 시작합니다. แต่สิ่งแรกที่ซาโลมอนทำและเห็นว่าสำคัญที่สุดก็คือการเข้าไปพบพระเจ้าหรือการนมัสการพระเจ้าค่ะ 열왕기상 3장 4절입니다. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่4ค่ะ 이에 왕이 제사하러 기브온으로 가니 และพระราชาเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชาที่นั่น 솔로몬은요, 하나님께 1천 번제를 드리기 위해서 기브온에 있는 산당으로 올라갔습니다. ซาโลมอนขึ้นไปที่ปูชนียสถานเมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องเผาบูชา 1,000 ตัวแด่พระเจ้าค่ะ 이 기브온은요, 이 예루살렘에서 요렇게 여기쯤 있는 곳이었습니다. เมืองกิเบโอนนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ 이 당시 이스라엘에서 1천 마리의 희생을 드린다는 것은요, 정말 엄청난 자산을 드리고 또 시간을 쏟아붓는 그런 일이었던 거예요. ในเวลานั้นนะคะการถวายสัตวบูชาถึง 1,000 ตัวในอิสราเอลหมายถึงต้องทุ่มเททรัพย์สินและเวลาอย่างมหาศาลมากค่ะ 이렇게 큰 일, 1천 마리의 희생 제물을 하나님께 드리는 것은요, 솔로몬이 아버지의 유언처럼 내 인생의 주인은 여호와 하나님이심을, 내 인생의 주인은 여호와 하나님이심을 모든 나라와 민족 앞에서 선포한 것입니다. การถวายเครื่องบูชาครั้งใหญ่แบบนี้คือการถวายสัตวบูชา 1,000 ตัวแด่พระเจ้า แสดงให้เห็นว่าซาโลมอนกำลังประกาศต่อหน้าประชาชาติและชนทุกชาติด้วยสุดใจว่าพระยาเวห์พระเจ้าคือเจ้าของชีวิตของเขาตามคำสั่งเสียของบิดาค่ะ 이 하나님께서 감동하신 것은 소 1,000마리 때문이 아니었습니다. แต่สิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยซาโลมอนไม่ใช่วัว 1,000 ตัวนี้นะคะ 하나님 앞에 묻는, 하나님 앞에 엎드린 솔로몬의 진실한 믿음 때문이었습니다. แต่คือความเชื่อที่จริงใจของซาโลมอนที่ถ่อมตัวลงต่อหน้าพระเจ้าค่ะ 여러분, 하나님을 만나는 것, 예배하는 것, 하나님께 묻는 것은요, 하나님께 드리는 최고의 것입니다. ทุกคนคะการนมัสการพระเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราถวายแด่พระองค์ได้ค่ะ 사람이 하나님께 드릴 수 있는 최고의 예우인 것이에요. และเป็นการถวายเกียรติสูงสุดที่มนุษย์สามารถมอบแด่พระองค์ได้ค่ะ 솔로몬은요, 자신의 중대한 시점에 자신의 생각을 앞세우기보다 하나님을 먼저 만나고 하나님께 먼저 묻고 있는 겁니다. ในช่วงเวลาสำคัญของชีวิตซาโลมอนไม่ได้ยึดความคิดของตนเองเป็นหลัก แต่เลือกที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าและทูลถามพระองค์ก่อนค่ะ 이렇게 하나님께 먼저 묻는 솔로몬에게 하나님은 감동하셔서 그에게 무엇을 주시고자
꿈에 나타나신 거예요. และพระเจ้าทรงพอพระทัยโซโลมอนที่กระทำเช่นนี้ จึงทรงปรากฏแก่โซโลมอนในความฝันเพื่อจะประทานบางสิ่งแก่เขาค่ะ 우리 시작할 때 읽었던 말씀이죠. นี่เป็นพระชนะที่เราเพิ่งอ่านกันไปตอนแรกค่ะ 기브온에서 밤에 여호와께서 솔로몬의 꿈에 나타나시니라. 하나님이 이르시되 내가 내게 무엇을 줄꼬 너는 구하라. พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จงขอเถิด 우리도요. 이 솔로몬처럼 우리 삶 중에 중요한 일 가운데 하나님을 가장 우선순위에 두고 묻는 우리가 되었으면 좋겠습니다. เราเองก็ควรเป็นคนที่ให้พระเจ้ามาเป็นลำดับแรกเสมอและทูลถามพระองค์เหมือนซาโลมอนค่ะ 그러면 하나님께서 기뻐하시겠죠? 그리고 우리 삶에서 솔로몬에게 하신 것처럼 내가 내게 무엇을 줄꼬 하고 우리에게도 물으실 겁니다. แล้วพระเจ้าจะทรงพอพระทัยและจะเสด็จมาถามเราในชีวิตเหมือนกับซาโลมอนว่าเจ้าอยากได้สิ่งใด 이 솔로몬의 꿈에 나타나신 하나님께서 솔로몬에게 내가 내게 무엇을 줄꼬 너는 구하라 묻고 있습니다. ในค่ำคืนที่กิเบโอนนะคะพระเจ้าทรงปรากฏแก่โซโลมอนและตรัสถามโซโลมอนว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จงขอเถิด 여러분 만약 오늘 밤에요 하나님께서 우리에게 이것과 똑같은 질문을 우리에게 하신다면 뭐라고 대답하시겠습니까? ทุกคนคะถ้าคืนนี้พระเจ้าทรงถามคำถามเดียวกับที่ถามโซโลมอนว่าเจ้าอยากได้สิ่งใดทุกคนจะตอบว่าอย่างไรคะ 로따리 여러분 우리는 대개요 우리의 부족한 것 또는 결핍들 이런 것들을요 떠올립니다. โดยปกติแล้วเรามักจะนึกถึงสิ่งที่เราขาดหรือสิ่งที่อยากได้ค่ะ 하나님 우리 자녀가 잘 되게 해주세요. พระเจ้าขอให้ลูกของข้าพระองค์ประสบความสำเร็จ 아픕니다. 이 병을 좀 고쳐주세요. พระเจ้าข้าพระองค์กำลังเจ็บป่วยขอให้หายจากโรคภัยด้วยเถิด 내 사업이 번창하게 해주십시오. ขอให้ธุรกิจของข้าพระองค์เจริญรุ่งเรือง 근데 솔로몬은요 이 절호의 기회에 하나님께 개인적인 욕심은 내려놓았습니다. แต่ซาโลมอนนะคะกลับวางความต้องการส่วนตัวของตัวเองลงต่อหน้าช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ค่ะ 그리고 이렇게 말합니다. และซาโลมอนกล่าวแบบนี้ค่ะ 나의 하나님 여호와여 주께서 종으로 종의 아비 다윗을 대신하여 왕이 되게 하셨사오나 종은 작은 아이라 출입할 줄을 알지 못하고 주의 빼신 백성 가운데 있나이다. 저희는 큰 백성이라 수요가 많아서 셀 수도 없고 기록할 수도 없사오니 누가 주의 이 많은 백성을 재판할 수 있사오리까? 지혜로운 마음을 종에게 주사 주의 백성을 재판하여 선악을 분별하게 하옵소서. ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นกษัตริย์แทนดาวิดบิดาของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์เป็นเพียงเด็กเล็ก ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะดำเนินการปกครองอย่างไรถูก และผู้รับใช้ของพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เป็นชนชาติใหญ่ ซึ่งไม่สามารถจะนับหรือคำนวณได้ ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิด ความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ เพราะใครจะสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ 이 솔로몬은요 이 자신을 가리켜서 작은 아이라 출입할 줄을 알지 못한다라고 말했습니다. ซาโลมอนกล่าวถึงตนเองว่า แต่ข้าพระองค์เป็นเพียงเด็กเล็ก ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะดำเนินการปกครองอย่างไรถูก 여러분 당시 이 솔로몬은요 한나라 최고 권력자인 왕이었습니다. โทษคะในเวลานั้นซาโลมอนเป็นกษัตริย์ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศค่ะ 그런데 왜 그런 자신이 자기를 보고 보잘것없는 작은 아이라라고 불렀을까요? แล้วเพราะอะไรเขาจึงเรียกตนเองว่าเด็กเล็กที่ดูไม่มีความสามารถอะไรเลยล่ะคะ 이것은요 하나님이 맡기신 일이 얼마나 컸는지를 알았기 때문입니다. นี่คือคำสารภาพต่อหน้าพระเจ้าว่าต่อหน้าพันธกิจในการดูแลประชากรของพระองค์ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนคะ 하나님의 백성을 돌아보는 하나님의 사명 앞에 인간으로서 자신의 한계를요
이 철저히 인정하는 그런 하나님 앞에 고백이라고 할 수 있어요. และเรียกได้ว่าเป็นคำสารภาพต่อหน้าพระเจ้าว่าต่อหน้าภารกิจในการดูแลประชากรของพระองค์ ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้โซโลมอนในฐานะมนุษย์ยอมรับอย่างสุดใจถึงขีดจำกัดของตนเองค่ะ 이 전능하신 하나님 앞에서는요, 왕인 솔로몬조차도 자신의 능력이나 자신의 경험 이런 것들은 아무것도 아니다. 그것을요, 하나님께 고백하는 겁니다. ต่อหน้าพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดแม้แต่กษัตริย์โซโลมอนเองก็ยอมรับว่าความสามารถหรือประสบการณ์ของตนเองนั้นแท้จริงแล้วไม่มีค่าอะไรเลยค่ะ 그는요, 자신의 오래 살도록 해달라 혹은 부자 되게 해달라 이런 것을 구하지 않았습니다. โซโลมอนนะคะไม่ได้ขอให้อายุยืนหรือขอความมั่งคั่งค่ะ 하나님의 백성을 하나님의 뜻대로 잘 다스리게 해주십시오. 거기에 필요한 지혜로운 마음을 주십시오. 이것을 구했어요. แต่ขอเพียงความคิดความเข้าใจเพื่อจะได้ปกครองประชากรของพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างถูกต้องค่ะ 예, 잘 생각해 보면요, 이 솔로몬은 자기 한 사람 단 한 사람의 유익을 구한 것이 아닙니다. ถ้าลองคิดดูให้ดีนะคะโซโลมอนไม่ได้ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์เพียงเพื่อตัวเขาคนเดียวค่ะ 그는 하나님을 위한 선택을 한 거예요. โซโลมอนเลือกสิ่งที่ทำเพื่อพระเจ้าได้ค่ะ 하나님이 선택한 백성, 곧 하나님의 영광을 드러내는 이를 위해 가장 가치 있는 것, 가장 가치인 것을 구한 것입니다. โซโลมอนขอสิ่งที่มีค่าที่สุดเพื่อประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ และเพื่อทำให้พระสิริของพระเจ้าสำแดงออกมาค่ะ 이것이 솔로몬에게도요, 가장 가치 있는 선택이었던 거예요. นี่เป็นสิ่งที่โซโลมอนเลือกได้อย่างมีคุณค่าที่สุดค่ะ 이처럼 하나님의 나라와 그의 의를 먼저 구하는 것이야말로 하나님을 감동시키는 것이죠. 우리 인생에서도요, 가장 가치 있는 그런 기도가 되는 것입니다. การแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนเป็นแบบนี้ค่ะ คือสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยที่สุด และเป็นคำทูลขอที่มีคุณค่าและฉลาดที่สุดสำหรับชีวิตของเราค่ะ 요한복음 6장 33절을 같이 읽겠습니다. มัทธิวบทที่6ข้อที่33เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. 이 솔로몬의 기도가 하나님의 마음에 맞았습니다. คำทูลขอของโซโลมอนนะคะตรงกับพระทัยของพระเจ้าค่ะ 바로 하나님께 기쁨이 되신 겁니다. เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยค่ะ 이 하나님께 구한 그 지혜를요, 조금 더 살펴보겠습니다. เราจะมาดูกันอย่างละเอียดถึงความคิดความเข้าใจที่โซโลมอนทูลขอต่อพระเจ้าค่ะ 자, 이 9절입니다. ในข้อที่9ค่ะ 누가 주의 이 많은 백성을 재판할 수 있사오리까 지혜로운 마음을 종에게 주사 주의 백성을 재판하여 선악을 분별하게 하옵소서. ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ เพราะใครจะสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ 예, 솔로몬이 지금 지혜를 구했잖아요. ตอนนี้โซโลมอนได้ทูลขอความคิดความเข้าใจค่ะ 예, 솔로몬이 구한 지혜는요, 우리가 생각하는 그런 똑똑함이 아니었습니다. ความคิดความเข้าใจที่โซโลมอนขอนะคะ ไม่ใช่ปัญญาแบบของโลก หรือความฉลาดแบบที่คนทั่วไปคิดกันค่ะ 이 9절에 나오는 지혜로운 마음 이것을요, 히브리어 원어로는 레브 쇼메아라고 합니다. ในข้อที่ 9 คำว่าความคิดความเข้าใจในภาษาฮิบรูใช้คำว่าเลปโชเมอา 이 뜻은요, 바로 듣는 마음이라는 뜻이에요. ซึ่งมีความหมายตรงตัวว่าหัวใจที่รับฟังค่ะ 자, 따라합니다. โทนพูดตามนะคะ 듣는 마음, หัวใจที่รับฟัง 듣는 마음. หัวใจที่รับฟัง 그러니까 솔로몬이 구한 지혜는 바로 하나님의 말씀을 잘 경청하는 그런 마음이었던 거예요. ก็คือปัญญาที่โซโลมอนทูลขอ คือหัวใจที่ตั้งใจฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าค่ะ 하나님 수많은 백성을 제 능력으로는 다스릴 수 없습니다.
พระเจ้าข้าพระองค์ไม่สามารถปกครองประชาชนมากมายด้วยกำลังของตนเองได้ 제가 먼저 하나님의 말씀을 듣게 하시고 그 들은 말씀으로 백성들을 돌아볼 수 있도록 하여 주시옵소서. ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้ฟังพระวจนะของพระองค์ก่อน และนำสิ่งที่ได้ฟังนั้นไปดูแลและตัดสินปัญหาของประชาชนด้วยเถิด 이것이요 솔로몬이 구한 이 지혜의 참된 의미인 거예요. นี่คือลักษณะแท้จริงของความคิดความเข้าใจที่ซาโลมอนทูลขอค่ะ 이 지혜는 내 머리, 내 마음을 쥐어 짜내는 게 아닙니다. ความคิดความเข้าใจไม่ใช่การใช้สมองคิดคำนวณด้วยตัวเองนะคะ 나의 뜻을 내려놓고 하나님의 말씀을 듣고 순종하는 마음 그것이 지혜인 거예요. แต่คือการวางความคิดของตัวเองลงแล้วเปิดใจฟังพระวจนะของพระเจ้า นั่นคือปัญญาค่ะ 이 솔로몬이 자신의 한계를 알고 전능하신 하나님의 말씀에 순종할 수 있게 해달라는 이 기도는요 하나님의 마음에 합한 기도였습니다. คำอธิษฐานของซาโลมอนที่ยอมรับขีดจำกัดของตนเอง และขอให้สามารถเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพได้ เป็นสิ่งที่ตรงกับพระทัยของพระเจ้าค่ะ 우리 아까 읽었던 3장 10절에 보니까요 솔로몬이 이것을 구함에 그 말씀이 주의 마음에 맞은지라라고 되어 있습니다. ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่10มีกล่าวไว้ว่า ที่ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยองค์เจ้านาย 솔로몬의 기도가 하나님의 마음에 맞은 이유는 자기 자신을 위해서가 아니고 하나님이 맡기신 일, 그 사명을 위해서 먼저 구한 거예요. เหตุผลที่คำอธิษฐานของซาโลมอนตรงกับพระทัยของพระเจ้า ก็เพราะเขาไม่ได้ขอเพื่อตัวเอง แต่เขาขอเพื่อภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ก่อนค่ะ 하나님께서 다윗을 선택한 이유도 같지요. เหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกดาวิดก็เช่นเดียวกันค่ะ 이 하나님이 다윗이 완벽해서가 아니라 하나님의 마음을 따르는 그런 삶을 살아가는 사람이었기 때문에 하나님이 그 다윗과 마음이 맞았잖아요. ไม่ใช่เพราะดาวิดเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เพราะดาวิดเป็นคนที่มีใจมุ่งไปในทิศทางที่ติดตามพระทัยของพระเจ้าค่ะ 이 열왕기상 3장 14절입니다. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่14ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และถ้าเจ้าจะดำเนินตามทางของเรา รักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเรา ดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ดำเนินนั้น เราก็จะให้อายุของเจ้ายืนยาว 이 솔로몬의 기도는요, 바로 이 다윗의 마음을 이어받은 기도였습니다. คำอธิษฐานของโซโลมอนก็คือคำอธิษฐานที่สืบต่อหัวใจแบบเดียวกับดาวิดค่ะ 하나님을 먼저 생각하는 마음입니다. คือใจที่คิดถึงพระเจ้าก่อนค่ะ 맡겨진 백성을 귀하게 여기는 그런 마음이요. จิตใจที่เห็นค่าประชาชนที่พระเจ้ามอบหมายให้ดูแลค่ะ 자신보다 하나님의 뜻을 앞세우는 그 마음이요. และเป็นจิตใจที่ให้พระประสงค์ของพระเจ้ามาก่อนผลประโยชน์ของตัวเองค่ะ 그것이 하나님을 기쁘게 한 겁니다. หัวใจแบบนี้เองที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยค่ะ 그래서 하나님이요, 그 솔로몬이 원한 것을요, 솔로몬에게 그 지혜를 주시는 거예요. พระเจ้าทรงพอพระทัยในคำอธิษฐานของซาโลมอน พระเจ้าจึงมอบสติปัญญาให้แก่ซาโลมอนค่ะ 지혜롭고 총명한 마음을 주노니라고 되어 있습니다. ตรงนี้มีเขียนไว้ว่า นี่แน่เราจะให้ใจที่ประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจ 그리고요 13절입니다. และข้อที่13ค่ะ 내가 또 너의 구하지 아니한 부와 영광도 내게 주노니 내 평생의 열왕 중에 너와 같은 자가 없을 것이라. เราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอแก่เจ้าด้วย ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศ เพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเปรียบเทียบกับเจ้าได้ตลอดวันเวลาทั้งสิ้นของเจ้า 우리가 좀 전에 읽었던 마태복음 6장 33절을 떠올리게 하죠. เป็นพระชนะที่ทำให้เรานึกถึงพระคำในมัทธิวบทที่6ข้อที่33ขึ้นมาค่ะ 먼저 그의 나라와 그의 의를 구했더니 이 모든 것 구하지 아니한 부와 영광도 하나님이 함께 주신 겁니다. เราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอแก่เจ้าด้วยทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศ 먼저 하나님의 것을 구할 때요, 우리를 가장 잘 아시는 하나님께서 우리에게 필요한 것들을 더하시는 겁니다. เมื่อเราแสวงหาสิ่งของพระเจ้าก่อน พระเจ้าผู้ทรงรู้จักเราดีที่สุดก็จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราให้ค่ะ 그리고요, 우리가 조금 전에 읽었던
3장 14절 말씀입니다. และหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ 3 ข้อที่ 14 ค่ะ 내가 만일 내 아비 다윗의 행함같이 내 길로 행하며 내 법도와 명령을 지키면 내가 또 내 날을 길게 하리라. และถ้าเจ้าจะดำเนินตามทางของเรา รักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเรา ดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ดำเนินนั้น เราก็จะให้อายุของเจ้ายืนยาว 이 하나님께서 지혜와 부귀와 그리고 영광을 약속하시면서 동시에 한 가지를 당부하셨습니다. เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาจะประทานปัญญาและความมั่งคั่งแก่โซโลมอน พระองค์ก็ทรงกำชับเขาไว้สิ่งหนึ่งด้วยค่ะ 그것은요. 여기 보니까 내 길로 행하며 그것은 하나님의 말씀에 순종할 때요. 하나님의 은혜가 계속된다는 거예요. นั่นคือพระคุณของพระเจ้าจะดำเนินต่อไปก็ต่อเมื่อเขาเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ค่ะ 지속적인 순종입니다. นี่คือการเชื่อฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ 여러분 우리 구원의 3단계 기억나시죠? ทุกคนยังจำความรอด3ลำดับได้ไหมคะ 이 영혼 구원, 이 영혼 구원은요. 단회적인 것입니다. ความรอดของวิญญาณนะคะเกิดขึ้นในครั้งเดียวค่ะ 그런데 생활 구원은요. 주님이 오시는 날까지 계속 해야 되는 겁니다. แต่ความรอดในการดำเนินชีวิตนั้นต้องทำต่อเนื่องไปจนกว่าพระเจ้าจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 이 지속적인 순종인 거예요. นี่คือการเชื่อฟังอย่างต่อเนื่องค่ะ 지혜는 한 번 소유하면 끝나는 자격증은 한 번 따면 내 거잖아요. 그런 자격증이 아니라 매일매일 하나님의 말씀에 귀를 기울이고 순종하는 삶을 살아가야 되는 겁니다. ปัญญาไม่ใช่เหมือนไปประกาศนียบัตรที่ได้มาครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังและเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าทุกๆวันค่ะ 하나님의 말씀에 온전히 순종할 때 그 순종이요 지혜가 되어서 비로소 우리 삶의 능력이 되는 겁니다. เมื่อเราเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าอย่างเต็มใจ ปัญญานั้นจึงจะกลายเป็นพลังที่แท้จริงในชีวิตของเราค่ะ 네, 이 우리 좀 전에요 다윗이 자기를 작은 아이라라고 했죠. ซาโลมอนนะคะได้บอกว่าตัวเองเป็นเพียงเด็กเล็กค่ะ 하나님의 일은 너무너무 크고 귀한 일이었기 때문입니다. เพราะว่าการงานของพระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ 자, 우리 솔로몬은요. 이 솔로몬은 인생에 있어서 가장 화려한 때 왕이 되었던 바로 그 순간에도 자신의 지식과 경험으로는 안 된다. 하나님의 백성을 한 걸음도 인도할 수 없다는 것을 알고 있었습니다. ก็คือตอนนั้นนะคะซาโลมอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ปกครองประชาชนได้แล้ว แต่เขาก็ยังเห็นว่าตัวเองยังอ่อนแอและเป็นเพียงเด็กเล็กค่ะ 철저하게 자기를 낮추고 그리고 하나님을 인정하는 기도로부터 시작한 거예요. ก็คือซาโลมอนนะคะกำลังอธิษฐานเพื่อประชากรของพระเจ้าค่ะ 여러분 우리는 어떻습니까? แล้วพวกเราเป็นอย่างไรคะ 여러분은 우리에게 맡겨진 직분을 위해서 또 가정을 위해서 혹은 회사나 학교 안에서 맡겨진 것을 위해서 기도하고 계신가요? เรากำลังอธิษฐานเผื่อตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อครอบครัวเพื่อที่ทำงานและเพื่อโรงเรียนของเราอยู่หรือเปล่าคะ 기도해야 됩니다. เราจะต้องอธิษฐานค่ะ 모두 다 하나님의 일이기 때문입니다. เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นงานของพระเจ้าค่ะ 어떤 분들은요, 이 교회당에서 하는 일만 하나님의 일이라고 이 생각하는 분들도 계시더라고요. มีบางคนคิดว่างานของพระเจ้ามีเพียงงานที่ทำในคริสตจักรเท่านั้นค่ะ 근데 그렇지 않아요. แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ 이 가정에서 또 사회에서 맡겨진 그 일들도요, 하나님께서 나에게 맡기신 일이라는 것을요, 기억해야 됩니다. หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายในครอบครัวและในสังคมก็เป็นงานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เช่นกันค่ะ 기억하고 기도해야 됩니다. เราต้องจดจำสิ่งนี้ไว้และอธิษฐานเพื่อค่ะ 그 가정 안에서 그 사회 안에서 그래야 하나님의 복음을 전할 수 있게 되잖아요. เราถึงจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐให้กับครอบครัวและในสังคมได้ค่ะ 혹시 여러분에게 맡겨진 직분과 혹은 가정과 일터가 내 힘으로 감당할 수 없을 만큼 힘들고 무겁게 느껴지지는 않으세요? และสำหรับพวกเราล่ะคะหน้าที่ตำแหน่งครอบครัวหรือที่ทำงานที่พระเจ้ามอบหมายให้กำลังทำให้เรารู้สึกหนักเกินกำลังของตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ 이
낙심하지 말고요. 솔로몬처럼 기도해야 됩니다. ถ้าเป็นแบบนั้นก็อย่าท้อใจไปเลยค่ะ ให้เราอธิษฐานเหมือนกับโซโลมอนค่ะ 바로 그때가 하나님이 지혜를 주실 가장 좋은 시간인 거예요. เพราะช่วงเวลาเหล่านั้นเองคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่พระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้แก่เราค่ะ 하나님 앞에 나는 작은 아이입니다. 그럴 때요. 비로소 하나님의 손길이 시작되는 겁니다. เมื่อเรายอมรับว่าเราเป็นเพียงเด็กเล็กต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อนั้นเองเราจะเริ่มมองเห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่กำลังทรงช่วยเหลือเราค่ะ 이 솔로몬의 기도가 하나님의 마음에 맞았던 이유는 그 기도가 솔로몬 중심이 아니라 하나님 중심의 기도였기 때문입니다. เหตุผลที่ทำให้คำอธิษฐานของโซโลมอนนะคะพอพระทัยของพระเจ้าเป็นเพราะว่าคำอธิษฐานของโซโลมอนนะคะมีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ 야고보서 3장 15절입니다. ยากอบบทที่3ข้อที่15ค่ะ 여기에 보니까요. 지혜는 위로부터 내려온 것. 이 지혜는 위로부터 내려오는 것이 있고 또 세상적이고 정욕적이고 마귀적인 것도 있습니다. ปัญญานะคะที่มาจากเบื้องบน แต่มันมีปัญญาที่มาจากฝ่ายโลกฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายผีปีศาจอยู่ด้วยค่ะ 세상의 지혜는요. 남을 이기기 위해서 내 창고를 가득 채우기 위해서 내 이름을 높이기 위해서 사용합니다. ปัญญาของโลกนี้มักถูกใช้เพื่อเอาชนะผู้อื่น เพื่อเติมเต็มคลังของตนเอง และเพื่อยกชื่อเสียงของตนให้สูงขึ้นค่ะ 그런데 이 솔로몬은요. 솔로몬이 구했던 기도 그 지혜는 하나님의 일, 하나님이 맡기신 그 일을 잘 감당할 수 있도록 기도한 거예요. แต่คำอธิษฐานของซาโลมอนนั้นแตกต่างออกไปค่ะซาโลมอนไม่ได้ขอให้อายุยืนหรือขอความมั่งคั่งเพื่อตัวเอง แต่ขอความคิดความเข้าใจที่จะปกครองประชาชนของพระเจ้าได้ค่ะ 우리가 그렇게 기도할 때요. 하나님이 필요한 지혜와 더불어 이 부귀와 영광도 주셨다는 것을 기억했으면 좋겠습니다. เมื่อเราอธิษฐานตามตรงตามพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะประทานทั้งสติปัญญารวมทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศที่เราไม่ได้ขอด้วยค่ะ 이 하나님께 지혜를 받은 솔로몬에게 드디어 첫 번째 시험 때가 찾아왔습니다. ในที่สุดบททดสอบแรกก็มาถึงโซโลมอนหลังจากที่เขาได้รับปัญญาจากพระเจ้าค่ะ 그런데 그 재판의 현장이 좀 이상했어요. แต่สถานที่ของการพิพากษาครั้งนั้นกลับน่าประหลาดใจอย่างมากค่ะ 이 왕 앞에 선 사람들이요. 이 귀족이나 관리가 아니고 사회에서 가장 낮고 천한 두 명의 창기였기 때문에 그렇습니다. เพราะคนที่มายืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินไม่ใช่ขุนนางหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่เป็นหญิงโสเพณี2 คนค่ะ 여러분 세상의 지혜는 어떻습니까? ต้นคะปัญญาของโลกเป็นอย่างไรคะ 이 높은 곳, 자기에게 유익이 있는 곳 그런 곳에만 머물잖아요. มักจะอยู่ในที่สูงหรืออยู่แค่กับคนที่มีผลประโยชน์ค่ะ 그런데 하나님의 지혜는요. 낮은 곳까지 이 소외되어 있는 사람들에게까지 하나님의 지혜는 임하는 겁니다. แต่ปัญญาของพระเจ้านั้นไปถึงแม้กระทั่งคนที่ต่ำต้อยและถูกทอดทิ้งค่ะ 재판의 내용은 이렇습니다. เนื้อหาของการพิพากษาของการตัดสินคดีมีแบบนี้ค่ะ 이 한방에서 두 여인이 사흘 간격으로 아이를 낳았습니다. มีหญิง2 คนคลอดลูกในห้องเดียวกันค่ะ 한 여인이 잠결에 자기 아이를 깔아 죽이게 되었는데요. 남의 살아있는 아이와 바꿔치기 한 거예요. แต่มีหญิงคนหนึ่งนะคะเผลอนอนทับลูกของตนจนเสียชีวิตในตอนหลับ จึงแอบสลับเอาลูกที่ยังมีชีวิตอีกคนมาแทนค่ะ 증거도 없고 증인도 없고 막막한 상황입니다. เป็นสถานการณ์ที่อับจนหนทางเพราะไม่มีทั้งหลักฐานและไม่มีพยานเลยค่ะ 이때 솔로몬이요. 이 모두를 깜짝 놀라게 할 그런 명령을 충격적인 명령을 내리게 돼요. ในเวลานั้นโซโลมอนจึงออกคำสั่งที่น่าตกใจทำให้ทุกคนประหลาดใจเป็นอย่างมากค่ะ 열왕기상 3장 24절 25절입니다. 1 พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่24 25ค่ะ 산 아들을 둘에 나눠 반은 이에게 주고 반은 저에게 주라. จงแบ่งเด็กที่มีชีวิตนั้นออกเป็น2 ท่อน และให้หญิงคนหนึ่งครึ่งหนึ่งและอีกคนหนึ่งครึ่งหนึ่ง 칼을 가져오라. 산 아이를 둘로 나누어 반은 이 여인에게 주고 반은 저 여인에게 주라. จงเอาดาบมาให้เราเล่มหนึ่งจงแบ่งเด็กที่มีชีวิตนั้นออกเป็น2 ท่อนและให้หญิงคนหนึ่งครึ่งหนึ่งและอีกคนหนึ่งครึ่งหนึ่ง 살아있는 아이를 나누다니 너무 잔인한 명령이잖아요.
การที่จะตัดแบ่งเด็กที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะเป็นคำสั่งที่โหดร้ายมากใช่ไหมคะ 그런데요, 이 명령은 결코 이 잔인한 명령이 아니었습니다. แต่แท้จริงแล้วคำสั่งนี้ไม่ใช่การตัดสินที่โหดร้ายเลยค่ะ 진실을 드러내기 위한 것이었어요. มันเป็นเพียงแค่วิธีเพื่อเปิดเผยความจริงเท่านั้นค่ะ 이 두 여인이 말합니다. หญิงทั้งสองนะคะได้กล่าวกับกษัตริย์ค่ะ 자, 그 산 아들의 어미 되는 계집이 그 아들을 위하여 마음이 불붙는 것 같아서 왕께 아뢰어 가로되 청컨대 내 주여 산 아들을 저에게 주시고 아무쪼록 죽이지 마옵소서 하되 한 계집은 말하기를 내 것도 되게 말고 내 것도 되게 말고 나누게 하라 하는지라. แล้วหญิงคนที่บุตรของตนยังมีชีวิตอยู่นั้นทูลพระราชา เพราะว่าจิตใจของนางสงสารบุตรของนางนางจึงกราบทูลว่า เจ้านายของข้าพระบาทโปรดมอบเด็กที่มีชีวิตนั้นให้เธอไป อย่าฆ่าเขาเลย แต่หญิงอีกคนหนึ่งว่า อย่าให้เด็กนั้นเป็นของข้าหรือของเจ้า ขอทรงแบ่งเถิดเพคะ 여러분 가짜 엄마는 뭐라고 합니까? ทุกคนคิดว่าคนที่เป็นแม่ปลอมจะพูดอย่างไรคะ 가짜 엄마는 말합니다. แม่ปลอมพูดค่ะว่า 어차피 그 아이는 내 아이가 내 아이도 될 수 없고 저 여자 아이도 될 수 없으니까 정확하게 둘로 나누어 주십시오. อย่าให้เด็กนั้นเป็นของข้าหรือของเจ้า ขอทรงแบ่งเถิดเพคะ 예, 그녀에게 생명은 중요한 것이 아니었습니다. เธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของเด็กเลยค่ะ 오직 상대방도 자기처럼 불행해지기를 바라는 이 시기와 질투가 가득한 그런 마음이었던 거예요. มีเพียงความอิจฉาและความริษยาที่อยากให้อีกฝ่ายต้องเป็นทุกข์เหมือนตนเท่านั้นค่ะ 그런데 진짜 어머니는 어때요? แต่แม่ที่แท้จริงเป็นยังไงคะ 두 팔을 벌려서 안 돼요, 안 돼요 하고 있는 겁니다. รีบร้องออกมาต่อหน้ากษัตริย์เขาว่าไม่ได้ตัดแบ่งไม่ได้ 내 주여 산 아이를 저에게 주고 모쪼록 죽이지 마옵소서. เจ้านายของข้าพระบาทโปรดมอบเด็กที่มีชีวิตนั้นให้เธอไปอย่าฆ่าเขาเลย 솔로몬은요 그 어미의 말 속에서 진짜 어머니를 찾았습니다. กษัตริย์โซโลมอนจึงมองเห็นจากคำพูดของเธอว่า ใครคือแม่ที่แท้จริงค่ะ 그래서요 이 아이의 어머니는 아기를 되찾고 불의한 여인은 그 죄에 대해 형벌과 슬픔을 겪었을 겁니다. แม่ของเด็กจึงชื่นชมยินดีที่ได้ลูกของตนกลับคืนมา ส่วนหญิงชั่วร้ายก็คงต้องเผชิญกับโทษและความเศร้าโศกจากความผิดของตนค่ะ 이스라엘 백성들은요 이 솔로몬의 재판을 보고 왕을 두려워했습니다. เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นการตัดสินคดีนี้ พวกเขาก็เกิดความยำเกรงต่อกษัตริย์โซโลมอนค่ะ 바로 자신들의 죄가 자신들이 저질렀던 불의한 그런 일들이 솔로몬 앞에 나오면 분명히 다 드러나게 될 것을 알았기 때문에 두려워했던 거예요. ชนชาติอิสราเอลเมื่อเห็นการตัดสินที่เปี่ยมด้วยปัญญาของกษัตริย์โซโลมอนก็เกิดความยำเกรงเพราะพวกเขารู้ว่าหากผู้ที่ทำความชั่วร้ายมายืนอยู่ต่อหน้าโซโลมอนความจริงทุกอย่างจะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนค่ะ 하나님의 지혜가 저의 속에 있어 판결함을 봄이더라. พระปัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระองค์ ที่จะทรงวินิจฉัยให้ความยุติธรรม 이 왕과 함께 계신 하나님에 대한 경외심이었죠. นั่นคือความยำเกรงต่อพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่กับกษัตริย์โซโลมอนค่ะ 여러분 이것을 통해서 우리도 교훈 받을 수 있습니다. การตัดสินคดีนี้นะคะให้บทเรียนกับเรา2ประการค่ะ 첫째, 하나님께서 우리 인간들을 공의로 심판해서 의와 불의를 반드시 가려낼 거라는 거예요. ประการแรกคือแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษามนุษย์ทุกคนด้วยความยุติธรรม และจะแยกความชอบธรรมกับความอธรรมออกจากกันอย่างแน่นอนค่ะ 감추어진 진실이 드러나지 않을 것이 없습니다. ไม่มีความจริงใดที่ซ่อนอยู่และจะไม่ถูกเปิดเผยค่ะ 이 최후의 심판을 생각나게 합니다. สิ่งนี้ทำให้เรานึกถึงการพิพากษาครั้งสุดท้ายขึ้นมาค่ะ 성경은요 마지막 날에 주님께서 알곡과 가라지를 그리고 양과 염소를 분별하실 것이라고 말씀하셨습니다. พระคัมภีร์กล่าวว่าในวันสุดท้าย พระเจ้าจะทรงแยกข้าวดีออกจากแกลบและทรงแยกแกะออกจากแพะค่ะ 그리고 두 번째는요 참된 지혜의 본체이신 예수님께서 예수 그리스도의 이 사랑 그 십자가를 보게 하는 거예요. ประการที่2นะคะทำให้เราเห็นการเข็นของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นแก่นแท้ของปัญญาที่แท้จริงค่ะ 솔로몬은 생명을 살리기 위해서요 이 칼을 드는 신용을 했습니다.
โซโลมอนนะคะทำท่าเหมือนจะยกดาบขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตเด็กค่ะ 그런데 우리 주님은요, 우리를 살리시기 위해서 친히 십자가 위에 자신을 내어주신 거예요. แต่พระเจ้าของเรานะคะ พระองค์ทรงยอมสละพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อช่วยชีวิตของพวกเราให้รอดค่ะ 진짜 어머니가 자신의 아기를 살리기 위해서 내가 죽더라도 이 아들은 살려달라. 이 왕에게 함부로 말하는 게 쉬운 일이 아니잖아요. 그런데 우리 예수님께서는 우리의 생명을 살리기 위해서 자신의 생명을 포기하신 겁니다. เหมือนกับแม่ที่แท้จริงยอมสละสิทธิ์ของตนและร้องว่าถึงแม้ฉันต้องตายก็ขอให้ลูกมีชีวิตอยู่ พระเจ้าก็เช่นเดียวกันค่ะเพื่อช่วยชีวิตพวกเราพระองค์ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เองค่ะ 여러분 이것이 바로 세상이 미련하다고 하지만 하나님은 지혜다라고 말씀하시는요. 자신을 내어주신 사랑 바로 십자가의 도인 겁니다. นี่คือทางแห่งกางเขนของความรักที่ยอมสละตนเอง แม้โลกจะมองว่าเป็นความโง่เขลาแต่พระเจ้ากลับตรัสว่านั่นคือปัญญาที่แท้จริงค่ะ 여러분 솔로몬은 참 지혜로운 사람이었어요. ทุกคนคะโซโลมอนเป็นคนที่มีสติปัญญามากค่ะ 그런데 우리 주님은요 솔로몬보다 더 크신 분이십니다. แต่พระเยซูนะคะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนค่ะ 누가복음 12장 27절입니다. ลูกาบทที่12ข้อที่27ค่ะ 누가복음 12장 27절입니다. ลูกาบทที่12ข้อที่27ค่ะ 같이 읽습니다. ละหมาดด้วยกันนะคะ จงพิจารณาดูดอกไม้ว่ามันเติบโตขึ้นอย่างไร มันไม่ทำงาน มันไม่ปั่นได้ แต่เราบอกพวกท่านว่า แม้แต่กษัตริย์โซโลมอนเมื่อบริบูรณ์ด้วยศักดิ์ศรีก็ไม่ได้ทรงแต่งพระองค์งามเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่ง 예수님께서 들의 백합화를 보면서 말씀하셨습니다. นี่เป็นตอนที่พระเยซูตัดขณะมองดูดอกลิลลี่ในทุ่งค่ะ 솔로몬의 모든 영광으로도 입은 것이 이 꽃 하나만 같이 못하였느니라. แม้แต่โซโลมอนผู้รุ่งโรจน์ก็ไม่งดงามเท่าดอกลิลลี่ดอกนี้ 인간이 쌓아 올린 최고의 영광과 지혜도요. 하나님이 돌보시는 작은 생명의 그 하나의 가치에도 미치지 못한다는 거예요. แม้แต่เกียรติยศและปัญญาสูงสุดที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็ยังไม่อาจเทียบได้กับคุณค่าของชีวิตเล็กๆหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าทรงดูแลค่ะ 우리는 이 솔로몬의 지혜를 이 부러워하면서 그런데 정작 솔로몬보다 더 크신 지혜의 근본이신 예수님께 지혜를 구하지 않을 때가 많습니다. แต่หลายครั้งเรากลับไม่ได้ทูลขอปัญญาจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของปัญญาที่ยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนค่ะ 이제 정리하겠습니다. เราจะมาสรุปกันนะคะ 하나님께서 우리에게도 물으실 겁니다. วันนี้พระเจ้าก็กำลังถามเราเหมือนกันค่ะ 내가 내게 무엇을 줄꼬? เจ้าอยากได้สิ่งใด 성공과 평안도 중요합니다. ความสำเร็จและความสงบสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 그런데 우리는 이렇게 기도해야 됩니다. แต่เราควรอธิษฐานแบบนี้ค่ะ 주님 저에게 듣는 마음을 주옵소서. พระเจ้าขอประทานหัวใจที่พร้อมรับฟังแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด 하나님 말씀에 순종하는 마음을 주시옵소서. ขอให้ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ 하나님의 음성을 듣고 제 마음을 꺾게 하시고 복음을 전해서 사랑을 나누게 하옵소서. ขอให้ข้าพระองค์ยอมถ่อมใจลงต่อหน้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐและแบ่งปันความรักของพระเจ้าได้ด้วยเถิด 여러분 지혜는요 이 머리의 능력이 아닙니다. ต้นคะปัญญาไม่ใช่ความสามารถของสมองค่ะ 하나님 앞에서 자신을 작은 아이처럼 낮추고 그분의 말씀을 듣는 마음에서 시작하는 거예요. แต่เริ่มต้นจากหัวใจที่ถ่อมตนเหมือนเด็กเล็กต่อหน้าพระเจ้า และพร้อมจะรับฟังพระวจนะของพระองค์ค่ะ 우리가요 이 하나님께 한 번 순종하는 것, 한 번 받은 지혜만을 원할 것이 아니고요 매일매일 하나님 앞에 엎드려 그분의 말씀을 듣는 그런 지혜를 구했으면 좋겠습니다. ดังนั้นสิ่งที่เราควรขอนะคะไม่ใช่ปัญญาที่ได้รับเพียงครั้งเดียว แต่คือหัวใจที่พร้อมรับฟังและอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ 네, 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. พระวจนะในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ